สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mealprepthai นะครับผมก็เป็นการเตรียมอาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะของเรื่องของต้นทุนของอาหารคลีนที่ขายกันอยู่ทั่วไปนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับจากที่ผมทำขายเองนะเป็นขายเล็กๆนะครับขายคนรู้จักขายคนแบบใกล้ๆเนี่ยนะที่พักเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็1กล่องผมขายถ้าเป็นเนื้อไก่ก็อยู่ประมาณ45 บาทนะถ้าเป็นปลาดอลลี่ปลาสบะนะครับก็จะ59 บาทนะครับให้เนื้อสัตว์ประมาณ100 กรัมนะครับต่อกล่องเดี๋ยวเรามาแกะรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็บอกต้นทุนว่าแต่ละส่วนนะราคาประมาณเท่าไหร่บวกลบคูณหารแล้วมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับที่เอามาแกะวันนี้เพราะว่าจดผิดนะครับของลูกค้าสั่งวันพรุ่งนี้นะครับแล้วเราทำวันนี้นะครับเดี๋ยวอีกอันให้ดูด้วยนะครับก็เลยมีเกินมา2 กล่องนะครับอันนี้ก็เป็นพริกแกงนะครับกับอันนี้ก็เป็นไก่หน้ากระทะนะครับไก่ย่างนั่นเองนะเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับโอ้ยหิวเลย นี่นะครับในกล่องก็จะมีแบบนี้นะครับมีเนื้อสัตว์มีคาร์โบไฮเดรตนะแล้วก็มีผักนะผักก็นะยังมีส่วนของคาร์โบไฮเดรตอยู่บ้างนะครับก็ธรรมดานะมันเนาะแล้วก็เราจะปรุงด้วยน้ำมันน้อยนะใช้สเปรย์น้ำมันนะครับผมนะโอเคตัวกล่องนะครับอันนี้เราบอกต้นทุนไปเลยเนาะตัวกล่องเนี่ยแพ็คหนึ่ง25 กล่องนะครับ75 บาทนะหรืออาจจะ69แล้วแต่ช่วงนะครับซื้อได้ที่แมคโครนะครับเป็นกล่องแบบเข้าไมโครเวฟได้นะครับผมเป็นไมโครเวฟเบิลนะครับก็นะถูกสุดและที่หาได้ตอนนี้นะครับถ้าเกิดแบบซื้อแบบเล็กๆนะครับนะรายอื่นเจ้าอื่นกล่องสวยๆกล่องสีดำอะไรพวกนี้นะอันนั้นก็อาจจะราคาสูงหน่อยเมื่อก่อนผมก็ใช้แบบนั้น5 บาท6 บาทนะแต่ด้วยเราขายไม่แพงนะครับผมอย่างผมขายอยู่เนี่ยกล่องหนึ่ง45 บาทนะครับก็พอมีกำไรนิดหน่อยแต่เราไม่ได้ขายแบบเป็นกิจจะไม่ได้ขายแบบเป็นพาณิชย์แบบจริงจังนะครับนะมันก็เลยแบบได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะขายนิดหน่อยกบเก็บนะพอมีกำไรพอแบ่งกันกินนะครับนี่อันนี้ก็เป็นแบบพริกแกงนะครับเครื่องแกงก็ใช้ทั่วไปเลยแต่ว่าจำกัดปริมาณนะครับผมก็เครื่องปรุงก็ใช้ทั่วไปนะครับก็ได้นะถ้าใครจะลดต้นทุนแต่ของเราก็มีโลโซนะครับผมนะลดโซเดียมได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดมันหาไม่ได้อย่างบางทีหาซื้อไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้เครื่องปรุงปกติแต่ลดปริมาณนะครับผมนะเป็นไกด์ไลน์แล้วกันเนาะเผื่อใครไม่ได้เอาไปทำขายก็สามารถเอาไปใช้กินเองทำกินเองได้นะจะได้คำนวณงบได้คร่าวๆนะครับไก่1 กล่องก็ประมาณ100 กรัมนะครับอันนี้ก็เป็นไก่หน้ากระทะนะครับหมักด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วดำนะครับผมแล้วก็เครื่องเทศนิดหน่อยนะครับอันนี้ง่ายๆพริกแกงก็เป็นไก่ผัดกับเครื่องแกงแล้วก็ผัดน้ำเลยอันนี้นะครับผมมีพริกมีใบมะกรูดนะครับเนาะแล้วแต่ละกล่องก็จะมีข้าวให้นะข้าวก็ประมาณ100 กรัมนะครับบวกลบนิดหน่อยนะแล้วแต่นะผักก็อีกนะผักนี่ก็จะ70 ถึง 100นะแล้วแต่นะอย่างอันนี้ปกติผมจะใช้ผัก3 อย่างนะครับ3 สหายก็จะมีฟักทองแครอทและก็บรอกโคลีนะครับผมแต่ว่าเจ้านี้เขาไม่เอาบรอกโคลีนะครับเราก็เลยใส่แครอทกับฟักทองเพิ่มให้นะครับฟักทองก็จะมีใช้อยู่2 แบบเป็นฟักทองไทยกับฟักทองญี่ปุ่นนะครับผมแล้วแต่เลยอันนี้ก็เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่าขออนุญาตใช้มือนะฮะเพราะเดี๋ยวกินเองไม่เป็นไร นะครับนี่โอเคนี่แบบนี้เลยนี่ฟักทองญี่ปุ่นอร่อยนะครับนะแล้วก็นี้แครอทนะฟักทองญี่ปุ่นก็จะแพงกว่าฟักทองไทยประมาณ2 เท่าตัวนะครับอย่างฟักทองญี่ปุ่นจะอยู่50 กว่า60 กว่าประมาณนี้นะครับต่อกิโลนะเป็นลูกน้อยๆนะครับผมแล้วก็ฟักทองไทยประมาณหลัก20 บาท20-30 บาทต่อกิโลนะก็จะได้อันใหญ่กว่าแต่เนื้อคนละแบบนะครับผมโดยส่วนตัวนี่ก็ชอบฟักทองญี่ปุ่นมากกว่านะครับแต่บางทีไม่ได้เข้าไปซื้อในตัวเมืองนะครับด้านนอกนะครับมันก็แล้วก็ฟักทองไทยได้นะครับโอเคแล้วก็มีแครอทนะครับแครอทก็โลนึง20-30 บาทนะครับปอกผิวออกนะครับแล้วก็หั่นให้นะครับผักก็จะประมาณบวกลบนิดหน่อยนะก็100 กรัมกล่องนึงประมาณ300 กรัมนะครับมากกว่าอาหารกล่องที่ขายอยู่ในเซเว่นนะครับแต่พลังงานน้อยกว่านี่เพราะว่าเราใช้น้ำมันน้อยมากนะครับถ้าเกิดอย่างผัดหรือว่าอะไรอย่างย่างเงี้ยหน้ากระทะเนี่ยเราจะใช้สเปรย์พ่นบนกระทะบางๆแค่นั้นเองไม่ได้ใส่เป็นช้อนนะครับผมแล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสม
นะครับผมก็จะได้สีที่ถูกใจนะครับแล้วก็กลืนง่ายหน่อยนะครับบางคนบอกกินไม่ถนัดเลยค่ะพี่นะครับผมนะผมก็เลยผสมให้นิดหน่อยอาจจะเป็นข้าวขาวหรือข้าวหอมมะลิก็ได้แล้วแต่นะตามช่วงนะโอเคมาดูต้นทุนกันดีกว่านะครับกล่องแบบนี้นะครับ25กล่อง75 บาทนะครับผมหาซื้อได้ที่แมคโครเท่านั้นนะครับเข้าไมโครเวฟได้นะครับเอาช้อนออกก่อนนะครับผมนะไก่ก็ประมาณเท่าไหร่เดียวโลนึงมาแล้วแต่ช่วงนะครับผมก็มี40กว่า50กว่า60กว่านะบางช่วงก็มี70กว่าก็มีนะครับผมใช้เป็นเนื้ออกไก่ล้วนนะครับเนาะนะมาลอกหนังเองนะครับอย่าซื้อแบบลอกหนังมานะมันจะแพงครับซื้อแบบลอกหนังมาก็มาลอกหนังเองแล้วก็ทิ้งหนังไปไม่ต้องเสียดายนะครับผมนะจะไปทอดให้บริจาคให้หมูหมากาไก่แถวบ้านก็ได้นะหนังนะเอาไปผัดอะไรก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเสียดายนะครับแล้วก็ข้าวนะครับนะข้าวที่เราใช้นะก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับโลนึงเนี่ยก็หาได้ตั้งแต่60 บาท50-60เนี่ยไปจนถึง100นิดๆแล้วแต่เราหาที่ซื้อตรงไหนนะครับผมอย่างถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดหน่อยเนี่ยมันมีร้านข้าวแล้วเป็นข้าวแบบพื้นเมืองอะไรแบบนี้เราก็อาจจะหาซื้อได้ในราคาถูกนะครับเนี่ยอย่างผมอยู่พิษณุโลกใช่ไหมก็จะมีข้าวที่ผมใช้ประจำจะเป็นข้าวที่มาจากตะพานหินพิจิตรเนี่ยนะครับผมนะไรซ์เบอร์รี่จากตรงนั้นเนี่ยก็จะราคาประมาณ50-60 บาทแล้วแต่ร้านนะครับผมนะแต่ถ้าหาไม่ได้ของหมดอะไรแบบนี้เราก็จะไปซื้อจากแมคโครหรือว่าโลตัสเนี่ยบิ๊กซีอะไรพวกนี้สโตร์ทั่วไปเนี่ยนะครับแต่ก็จะราคาสูงหน่อยอย่างแมคโครจะราคาอยู่ประมาณโลละ80-70ปลายอะไรแบบเนี้ยนะครับผมนะแต่ก็จะมีแบรนด์พวกแสนดีอะไรเบญจรงค์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบด้วยกันวันหลังนะครับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ด้านล่างเลยกันถ้าเกิดอยากรู้อะไรนี่ก็คุยแบบตามที่ผมอยากคุยเนาะ นะครับผมก็มานั้นแล้วก็ข้าวนะถ้าเป็นผสมเป็นหอมมะลิเนี่ยก็จะเท่าไหร่โลละ50-60-70นะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วแต่นะก็ลองดูนะครับผมอย่างถ้าเราซื้อข้าวหอมมะลิจากแมคโครเนี่ยบางทีก็แค่ถุงนึงเนี่ย5 โลเนี่ย100 กว่าบาท200ก็มีนะครับหาได้นะครับก็ทำได้ทานได้อร่อยนะหอมดีนะครับแล้วก็เครื่องปรุงเราใช้นิดหน่อยนะครับเครื่องปรุงเนี่ยถ้าหาไม่ได้เลยใช้ทั่วไปธรรมดาก็ได้แต่จำกัดปริมาณนะครับก็คือถ้าเป็นแบบซอสน้ำแบบอย่างซอสหอยหรือว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรแบบนี้พยายามให้แบบ1 มื้อเนี่ยประมาณครึ่งช้อน1 ช้อนไม่เกินนะครับถ้าตัวใหญ่ก็ให้ได้1 ช้อนนะครับแล้วก็กินน้ำเยอะๆระหว่างวันเอาวันนึงดื่มน้ำ2-3 ลิตรไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าแบบเราตัวเล็กเป็นผู้หญิงตัวเล็กผู้ชายตัวเล็กแบบนี้ก็ประมาณมื้อนึงสักครึ่งช้อนนะแล้วก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกเครื่องแบบเครื่องเค็มหน่อยนะแบบน้ำใสๆพวกซีอิ๊วพวกน้ำปลาอะไรพวกซอสถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ก็ให้ประมาณมื้อนึงช้อนชานึงก็เกินเบอร์ละนะผมคือมันก็เค็มมากนะครับยิ่งเกลือนี่ยิ่งแล้วเลยนะเกลือก็น้อยหน่อยนะถ้าเกิดใครใช้เกลือติดเค็มต้องระวังนะครับบางคนถามมาว่าต้องเป็นเครื่องปรุงแบบโลโซเดียมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถ้าหาได้ก็โลโซเดียมก็ได้ถ้าหาไม่ได้เอาธรรมดาแล้วจำกัดปริมาณเพราะงี้คีย์จริงๆคือถ้าจะให้ดีนะครับคือการลดความเข้มข้นของรสชาติอาหารเนี่ยลงนะครับเพื่อที่เราจะติดที่มันกินที่มันไม่ต้องรสชาติแบบเข้มข้นมากเวลาเราไปกินที่อื่นเราจะได้ไม่ต้องปรุงเยอะนึกออกไหมครับนะเพราะนั้นใครที่เป็นห่วงโซเดียมผมแนะนำวิธีนี้นะให้ลดความเข้มข้นลงเรื่อยๆค่อยๆลงมาก่อนก็ได้ใครติดเค็มมากก็ค่อยๆลดมายิ่งใครสายหวานนี่ยิ่งต้องลดเลยนะครับผมเพราะว่าหวานเนี่ยมีโอ้โหหลายอย่างนะครับที่จะตามมาจากความหวานนั้นนะครับโอเคแต่ไม่ต้องกลัวว่าไม่ใส่หวานมีคาร์โบไฮเดรตแล้วนี่มีทั้งนั้นเลยผักก็มีคาร์โบไฮเดรตนะครับข้าวที่เราใช้ก็มีคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็มีไฟเบอร์มาด้วยเพราะว่าเราใช้เป็นข้าวแบบไม่ขัดสีนะครับนะโอเคไก่ก็ใช้กล่องละ100 กรัมนะนี่100 กรัมอันนี้ประมาณ100 กรัมก็กล่องนึงประมาณ300นะต้นทุนทั้งหมดนะครับผมตีคร่าวๆนะครับกล่องเนี่ยตกใบละ2 บาท50นะครับแล้วก็ช้อนอีกประมาณ50 ตังค์ค่ากล่องก็ประมาณ30ประมาณ3 บาทนะครับไก่กับเครื่องปรุงผมให้10 บาทนะครับข้าวเนี่ยถ้าปริมาณเยอะก็ประมาณ5 บาทถึง7 บาทนะตีสัก7 บาทก็ได้ผักก็ประมาณเนี้ย5 บาท7 บาท10 บาทแล้วแต่นะครับก็ต้นทุนจริงๆเนี่ยประมาณ25 ถึง 30 บาทนะครับต่อกล่องถ้าเป็นเมนูไก่นะถ้าเป็นป
ปลาก็จะบวกไปแล้วผมขายอยู่ที่45 บาทนะครับกำไรก็ประมาณ15 บาท20 บาทต่อกล่องนะครับผมแล้วส่งใกล้ๆเราส่งฟรีนะครับผมนะใครช่วงนี้ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงแบบโควิดอะไรแบบนี้ก็สามารถเปิดออนไลน์ได้นะครับแบบที่ผมทำก็ได้นะครับไม่ได้ขายเยอะมากนะครับแต่แบบเฮ้ยเราอยู่ในวงที่แบบนะพอกรุบกริบนะเพราะผมมีรายได้จากทางอื่นด้วยนะไม่ได้จากการขายนี่โดยอย่างเดียวนะครับนะนี่ก็พูดคุยกันนะครับต้นทุนจริงๆแล้วเมื่อกี้บวกไปเท่าไหร่แล้วอันนี้3 บาทนะอันนี้10 บาทก็เป็น13 บาทข้าวเท่าไหร่นะเมื่อกี้7 บาทก็เป็น20 บาทอันนี้ก็เป็นเดี๋ยว10 บาทก็30ก็ได้ผมตีแม็กซ์เลยนะครับก็30 บาทกำไรกล่องละ15 บาทนะขายวันละ20 กล่องก็300 บาทนะค่าแรงขั้นต่ำทำแค่วันหนึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับผมนะรวมส่งให้อีกสัก15 นาทีเพราะว่าเราส่งแค่ละแวกใกล้ๆไม่ได้ส่งไกลนะครับ15 นาทีก็คุ้มนะครับประมาณชั่วโมงละ100นะครับก็ถ้าเกิดใครเอาไปเป็นไอเดียได้ก็ดีเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้แบบเอาไปทำขายไอเดียพวกนี้ก็สามารถนะเอาไปใช้ทำรับประทานได้นะครับก็เป็นเนื้อสัตว์ปรุงน้อยนะครับผมข้าวที่ไม่ขัดสีนะครับแล้วก็ผักเนี่ยนึ่งหรือต้มก็ได้นะครับปกติผมจะหุงข้าวพร้อมกับการนึ่งผักไปด้านบนเลยนะอย่างคลิปที่เคยทำนะไอคลิปที่ตอนนี้ที่600,000 กว่าวิวไปแล้วนะครับผมก็ทำแบบนั้นนั่นแหละครับแบบง่ายดีหม้อเดียวจบเลยนะใครอยู่หอยิ่งง่ายเลยนะครับโอเคนี่ก็เป็นไอเดียแล้วกันนะครับต้นทุน1 กล่องก็ประมาณเนี้ย20-25 บาทถ้าเราเห็นไซส์นี้นะครับผมนะประมาณนั้นเองนะครับก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนแล้วล่ะถ้าชอบสะดวกนะแล้วก็มีงบก็ซื้อได้ครับไม่มีปัญหา45 บาท59 บาทคนซื้อไม่จนคนขายไม่รวยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่อย่างที่เห็นดีเจภูมิเขาก็จะเพิ่มไก่อย่างผมก็เมื่อก่อนผมขายไซส์ใหญ่ด้วยนะแต่ด้วยพอมันไซส์นั้นด้วยแต่แบบความต้องการมันน้อยนะครับผมแล้วก็ยากต่อการจัดการผมก็เลยเหลือไซส์ประมาณนี้เท่าเดียว45 บาทนะปลา59 บาทนะครับง่ายๆปลาก็มีปลาดอลลี่ปลาซาบะอะไรพวกเนี้ยนะครับผมง่ายๆแบบนี้นะก็เป็นไอเดียแล้วกันนะในการไปทำทานนะครับหรือว่าใครจะเอาไปทำขายด้วยก็ได้แล้วแต่เลยนะครับสุดท้ายก็นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับแล้วก็ฝาก IG ช่องไว้ด้วยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแชร์กันเยอะๆนะคลิปหน้าเป็นอะไรก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งทิ้งไว้นะครับผมสวัสดีครับ